สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขคนครับโคอีสานผ้าแดกมาแล้วครับผมวันนี้ได้ไปหมึกย่างเด้อพี่น้องปลาหมึกกระดองย่างใส่กับเจ้ากับผักหลายอย่างพี่น้องกับปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยเป็นปลาหมึกกระดองเด้อพี่น้องหมึกกระดองวันนี้เอาแบบย่างเอามาเนี่ยเอาใส่กับบรรยากาศอยู่ทั้งโคกกับฝากเจ้าน้อยพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โคอีสานผ้าแดกขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่จะติดตามเราชมโคอีสานผ้าแดกบ่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับที่คอยเตือนกำลังใจตลอดมาขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮ้ยคนโยเจ้าของไม้ใบกระสงมาในปลาหมึกมาแซมกันครับแบบตัดไปพร้อมกินไปน้ำโอ้หอมมือไว้ดิย่างเอา
อ้ย่างเอาเนี่ยแซ่บพี่น้องมันสิหอมนะถูกนี่ครับไปหาลังหม่องกับผมมีเลยพี่น้อง
บ่ได้ก็สิจับนี่เนาะแกไล่มาแล้วโอ้
หาเรื่องหมองมิตรีหรือ โดดขอไปด้วยพี่น้องแล้วเด็กสบายจังหนึ่งน้ำใส่เบิ่งแล้วเทียบปัญญาน้ำนะเป็นกระโจน มัดถุงน้ำใส่สนองว่าตะเกียบเทียยันนะอ๋ออันนี้แหละมาเด้อครับกินข้าวครับ
อืม
อ้ผิดพลาดประกันในกาโปรตดหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจักมาจะใส่มือนี่ว่าโอ้ไปใส่มาก็สิถามมาแล้วเนาะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้พี่น้องครับคือเก่าแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำรวยๆสุขทุกคนครับวันนี้โกอีสานบ้านแดกขอตัวจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม